ถ้าเราดูจากแผนที่นะคะ จะมีพื้นที่หนึ่งตรงรอยต่อของไทย ลาว และพม่า ที่คนเรียกกันว่าสามเหลี่ยมทองคำค่ะ ชื่อมันฟังดูเหมือนดินแดนแห่งความร่ำรวยนะครับแต่เอาเข้าจริงกลับเป็นพื้นที่ที่คนพูดถึงด้วยความกลัวมากกว่าใช่ค่ะ ทั้งป่าทึบ ภูเขาสูง หมอกที่ปกคลุมแทบทั้งวัน แค่บรรยากาศก็ทำให้รู้สึกแล้วว่า ที่นี่ไม่ธรรมดา ธรรมชาติมันไม่เป็นมิตรเลยนะครับเส้นทางเข้ายากพื้นที่อันตรายแล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้ายืนยันหลายร้อยปีที่ผ่านมานะคะ คนเชื่อกันว่าใต้ผืนดิน ใต้แม่น้ำของสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย มีสมบัติล้ำค่าถูกซ่อนอยู่ค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆคือคนที่เข้าไปหามักเพื่อได้อะไรกลับมาเลยครับบางคนล้มเหลวบางคนสูญหายบางคนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตรงนี้แหละค่ะ ที่เรื่องเล่าเริ่มเปลี่ยนจากความหวังกลายเป็นคำสาปจนสุดท้ายคำถามมันไม่ใช่แล้วนะครับว่าสมบัติอยู่ที่ไหนแต่เป็นคำถามว่าสมบัตินั้นควรถูกพบจริงๆหรือเปล่าบางคนเรียกที่นี่ว่าดินแดนต้องห้ามนะคะ บางคนก็เรียกมันว่าคำสาปสามเหลี่ยมทองคำถ้าพูดถึงสามเหลี่ยมทองคำนะคะ หลายคนจะนึกถึงเรื่องการค้าเถื่อนหรือยาเสพติดในอดีต แต่จริงๆแล้วดินแดนแถบนี้มีตำนานเก่าแก่กว่านั้นมากค่ะ ใช่ครับในพื้นที่รอบรัฐฉานโดยเฉพาะชายแดนไทยลาวและพม่าสามเหลี่ยมทองคำถูกเล่าขานว่าเป็นดินแดนที่ซ่อนความลึกลับและสมบัติล้ำค่าเอาไว้แม้จะไม่เคยมีใครยืนยันได้จริงครับหนึ่งในตำนานที่เก่าแก่ที่สุดมาจากชนเผ่าวานะคะ เขาเล่าว่าบรรพบุรุษคู่แรกของชาววาที่ชื่อตาลีและยานำถือกำเนิดออกมาจากถ้ำในดินแดนต้องคำสาปแห่งหนึ่งค่ะ ตำนานนี้น่าสนใจตรงที่ไม่ได้บอกว่าดินแดนนี้อุดมสมบูรณ์เลยครับตรงกันข้ามคือแทบไม่มีสิ่งใดเติบโตได้ปลูกพืชอาหารไม่ได้เหมือนเป็นพื้นที่ที่ธรรมชาติไม่เอื้อให้มนุษย์ตั้งถิ่นฐานครับแต่มีอยู่สิ่งเดียวที่เติบโตได้ดีมากนะคะ เขาเรียกกันว่าดอกไม้แห่งเทวดา ซึ่งก็คือฝิ่นพืชที่ขึ้นชุกชุมในทุ่งหญ้าอันแห้งแล้ง ถ้ามองในเชิงความเชื่อมันเหมือนกับว่าดินแดนนี้ไม่ให้ชีวิตที่มั่นคงแต่กลับให้สิ่งที่ทำให้มนุษย์หลงไหลมึนเมาและต้องพึ่งพาครับแม้ตำนานนี้จะไม่ได้พูดถึงทองคำหรือสมบัติล้ำค่าโดยตรงนะคะ แต่ภาพที่มันสะท้อนออกมาคือ ดินแดนที่ถูกสาปและยากแก่การเพาะปลูก และเรื่องเล่านี้ก็ถูกถ่ายทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในหมู่ชาวว้าเหมือนเป็นคำเตือนว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่ใช่ดินแดนที่ใครจะเข้ามาแล้วได้ทุกอย่างกลับไปง่ายๆครับจากตำนานตาลียานำนะคะ จะเห็นว่าเรื่องสมบัติมักไม่เคยมาแบบเปล่าๆ แต่มักมาพร้อมคำสาปและสิ่งที่มองไม่เห็น ใช่ครับในสามเหลี่ยมทองคำเรื่องเล่าสมบัติเกือบทั้งหมดจะถูกผูกเข้ากับวิญญาณท้องถิ่นหรือผู้พิทักษ์สมบัติที่คอยปกป้องไม่ให้ใครแตะต้องตัวอย่างที่ชัดมากคือเรื่องระฆังมหาเจดีย์ของพระเจ้ามินดงนะคะตำนานเล่าว่าเป็นระฆังหรือแหวนทองหนักถึง270 ตันแล้วหลุดจมลงแม่น้ำระหว่างถูกชิงไปตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีนักล่าสมบัติจำนวนมากทั้งชาวพม่าและชาวต่างชาติพยายามงมสมบัตินี้ขึ้นมาครับแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกลับไม่เคยเป็นข่าวดีมีความเชื่อกันว่าสมบัตินี้ถูกคลุมด้วยคำสาปของพระบูรพาจารย์นะคะและทุกครั้งที่มีการค้นหามักเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงขั้นมีนักดำน้ำเสียชีวิตหลายคนในแม่น้ำมืดลึกขณะพยายามตามหามันนะครับเหตุการณ์แบบนี้ยิ่งทำให้คำสาปดูมีตัวตนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเรื่องคำสาปไม่ได้มีแค่อยู่ใต้น้ำนะคะในรัฐฉานยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเมืองลับใต้ดินหรือถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าซ่อนช้างเผือกและทองคำเอาไว้แม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันแต่ด้วยสภาพพื้นที่ป่าลึกภูเขาสูงหมอกที่ปกคลุมตลอดเวลาเรื่องเล่าเหล่านี้ก็ยิ่งฟังดูน่ากลัวขึ้นครับเหมือนกับว่าดินแดนนี้ไม่ได้แค่ซ่อนสมบัติแต่ซ่อนคำเตือนเอาไว้ด้วยคำเตือนว่าบางสิ่งอาจมีอยู่จริงแต่ไม่ได้มีไว้ให้มนุษย์ทุกคนเข้าไปเอากลับมาได้พอฟังมาถึงตรงนี้นะคะมันเหมือนทุกยุคจะต้องมีคนอยากลองของ อยากท้าทายตำนานสามเหลี่ยมทองคำใช่ครับไม่ว่าจะเชื่อจริงหรือหวังรวยสุดท้ายก็มีคนตัดสินใจเข้าไปเสี่ยงทุกยุคเลยครับแล้วที่น่าสนใจคือคนเหล่านี้ไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะคะบางคนเป็นระดับเจ้าสัวเลยนะคะอย่างกรณีของหม่อมราชวงศ์คินชเวนี่แหละครับ
ลงทุนไปมากกว่า300 ล้านบาท เพื่อตามหาระฆังมินดง สมบัติในตำนานที่ว่าจมอยู่ใต้น้ำ ฟังดูไม่ใช่การลองเสี่ยงเล่นๆเลยนะคะ ทั้งเงินทั้งทีมงานน่าจะคิดมาดีแล้ว ใช่ครับ โครงการนี้จริงจังมาก แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถเอาสมบัติขึ้นมาได้ ซึ่งตรงนี้เองยิ่งทำให้คนเชื่อเรื่องคำสาปมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีแค่กรณีนี้นะคะ ยังมีอดีตทหารต่างชาติที่พยายามขุดหาเครื่องบินสปิตไฟร์จากสมัยร่วมการโลกครั้งที่ 2 ด้วย ใช่ครับ โครงการนั้นก็ใหญ่เหมือนกัน มีการสำรวจจริงจัง แต่สุดท้ายกลับถูกทางการทหารพม่า สั่งยุติเอาดื้อๆเลย เพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำๆมันเลยทำให้หลายคนรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เรื่องธรรมชาติหรือว่าการเมืองอย่างเดียวนะคะ ใช่ครับคำว่าคำสาปเลยกลายเป็นคำอธิบายที่ง่ายที่สุดสำหรับความล้มเหลวทั้งหมด แต่มุมหนึ่งนักโบราณคดีท้องถิ่นก็ออกมาเตือนนะคะว่า การล่าขุมทรัพย์แบบนี้อาจทำลายโบราณสถาน แล้วก็เสี่ยงอันตรายมาก เลยเริ่มมีนักสำรวจอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่ไม่เน้นล่า แต่เน้นศึกษา ขุดค้นเชิงวิชาการ เพื่อบันทึกศิลาจารึก และโบราณสถานในรัฐฉาน ฟังแล้วเหมือนเป็นทางเลือกที่ต่างออกไปเลยนะคะ ไม่ใช่เอาแต่ทำความเข้าใจ ใช่ครับ บางทีการท้าทายสามเหลี่ยมทองคำอาจไม่ใช่การฝืนคำสาปแต่คือการรู้ว่าอะไรควรแตะ และอะไรควรปล่อยไว้ ฟังเรื่องนักล่าขุมทรัพย์มาเยอะแล้วนะคะ มันอดตั้งคำถามไม่ได้เลยว่า สุดท้ายแล้วสามเหลี่ยมทองคำมีสมบัติจริงๆไหม ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ขุมทรัพย์ทองคำในแบบที่หลายคนจินตนาการยังไม่เคยถูกพบเลย ไม่มีหีบทอง ไม่มีสมบัติเป็นกอง แต่ในขณะเดียวกันรัฐฉานกลับมีการค้นพบอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทองคำแต่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมาก ใช่ครับ อย่างจิตรกรรมฝาผนังในถ้ำโบราณที่มีลักษณะใกล้เคียงกับถ้ำปาแดนลงในรัฐฉานตะวันตก ซึ่งภาพเขียนหินเหล่านี้มีอายุย้อนไปได้ถึงประมาณ 7,000 ถึง 12,000 ปีเลยครับ แค่ฟังก็รู้สึกแล้วนะคะว่ามันเก่าแก่กว่าตำนานสมบัติหรือคำสาปทั้งหมดซะอีก และที่น่าสนใจคือเมื่อปีพุทธศักราช 2558 นักวิชาการยังประกาศการค้นพบแหล่งศิลาภาพเขียนหินที่เรียกว่ากาบานิ หรือบางคนเรียกว่ามายานฮานอกอยู่ไม่ไกลจากถ้ำปาแดนลงเลยครับ ภาพที่พบก็ไม่ใช่อะไรอลังการนะคะ เป็นภาพคน ภาพสัตว์ แล้วก็เครื่องมือหินจากยุคหินเก่าตะวันตก แต่นั่นแหละครับคือคุณค่าที่แท้จริง เพราะมันบอกเราว่าดินแดนรัฐฉานเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยครับ แล้วตอนนี้แหล่งโบราณคดีเหล่านี้ก็ถูกขึ้นทะเบียนโดยกรมโบราณคดีพม่าแล้วด้วยนะคะ แม้มันจะไม่ใช่สมบัติในแง่มูลค่าเงิน แต่ในแง่ความรู้ มันคือขุมทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ เหมือนกับว่าสามเหลี่ยมทองคำไม่ได้ปิดบังทุกอย่างนะคะ แต่เลือกจะเปิดเผยเฉพาะสิ่งที่มนุษย์เข้ามาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความโลภ และบางทีนี่อาจจะเป็นสมบัติเดียวที่ดินแดนนี้ยอมให้เราค้นพบได้จริงๆครับ ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ มันรู้สึกเหมือนว่าสามเหลี่ยมทองคำเอง ก็เป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องเลยค่ะ ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ฉากหลัง แต่เป็นดินแดนที่มีอารมณ์ มีน้ำหนัก แล้วก็มีอดีตของตัวเอง เพราะถ้าเรานึกภาพตามนะคะ ตรงรอยต่อไทย ลาว พม่า มันเต็มไปด้วยป่าทึบ ภูเขาสูง หมอกบางๆ กับกลิ่นอับชื้นตลอดเวลา แค่ยืนเฉยๆ ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ ครับ ธรรมชาติมันกดดันมาก เส้นทางก็เข้ายาก พื้นที่ก็อันตราย เหมือนถูกออกแบบมาไม่ให้มนุษย์ควบคุมได้ง่าย แล้วพอเอาธรรมชาติแบบนี้มารวมกับประวัติศาสตร์ มันยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะคะ ๆ จริงครับ สามเหลี่ยมทองคำเคยเป็นแหล่งปลูกฝิ่นที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ยาเสพติด การลักลอบ อำนาจนอกกฎหมาย มันฝังอยู่ในพื้นที่นี้นานมาก แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องผิดกฎหมายนะคะ แต่ยังเป็นพื้นที่สู้รบด้วยนะคะ ทั้งอาณาจักรเก่า ทั้งชนเผ่าต่างๆ ที่พยายามรักษาอำนาจของตัวเอง โดยเฉพาะรัฐฉานครับ ซึ่งเคยเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดของพม่า กินพื้นที่เกือบครึ่งประเทศ แล้วก็มีระบบเจ้าฟ้า มีราชวงศ์ไทยใหญ่ อยู่ยาวมาจนถึงปี 2502 พอฟังแบบนี้มันเลยไม่แปลกเลยนะคะ ที่คนจะเรียกที่นี่ว่า ดินแดนต้องคำสาป ใช่ครับ แต่คำสาปในที่นี้อาจไม่ใช่ผี ไม่ใช่อาถรรพ์ แต่มันคือผลรวมของธรรมชาติที่โหด ประวัติศาสตร์ที่เปื้อนเลือด แล้วก็ความโลภของมนุษย์ เหมือนกับว่าใครก็ตามที่ก้าวเข้ามา ไม่ได้เจอแค่ป่าหรือภูเขา แต่ต้องเจออดีตทั้งหมดที่ยังไม่เคยหายไปไหน และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่สามเหลี่ยมทองคำไม่เคยเป็นแค่ดินแดน แต่มันคือบททดสอบของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย สุดท้ายแล้วนะคะ
สามเหลี่ยมทองคำอาจไม่ใช่แค่ดินแดนของสมบัติหรือคำสาปแต่มันคือเรื่องราวที่สะสมมาจากอดีตของมนุษย์ ครับ สมบัติที่ถูกซ่อนอาจไม่ใช่ทองคำแต่อาจเป็นบทเรียนที่ดินแดนนี้พยายามบอกเรา ส่วนคำสาปต้องห้าม บางทีอาจไม่ได้อยู่ในป่าหรือใต้ดินเลยนะคะ แต่อาจอยู่ในความอยากได้และขีดจำกัดที่มนุษย์ไม่ยอมรับของตัวเอง คำถามคือ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เราจะเข้าไปเพื่อเข้าใจ หรือเพื่อครอบครองกันแน่ครับ ถ้าชอบบทสนทนาแบบนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ